บอกกับเพื่อนหรือญาติกับผมบอกว่าผมจะไปปีนเขานะแล้วบอกว่าเฮ้ยยังไงก็ไม่ได้ยังไงก็แบบผมก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยถ้าผมทำได้ล่ะมองไปก็คือเหวแล้วผมเหวี่ยงมันผมจะหลุดตัวจากเขาอะแล้วผมก็บอกยู stop ทุกคนน้ำตาไหลพอผมเขียนรูปเสร็จทุกคนร้องเพลงเสร็จแล้วบารมีท้องฟ้าเปิดหมดแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราผ่านมามันมีค่ามากเกินกว่าเราจะหาจากที่ไหน